ผู้หญิงอเมริกันแอฟริกันในห้องอัดเสียงไมโครโฟนตรงหน้าและคาดหูฟังเสียงดนตรีภาพตัดสลับไปมาไม่ต่อเนื่องแฟนสาว2 คนนอนหนุนตักและโอบกอดกันอยู่บนเตียงนอนภาพโฟกัสใบหน้าหญิงผู้ที่ให้หนุนตักและมีเสียงของผู้หญิงอีกคนพูดว่าฉันไม่อยากให้คนทั้งโลกได้ใช้เวลากับเธอด้วยแจ๊สถามคิดอะไรอยู่บิวตี้ตอบอนาคตมีอิสรภาพเอเบลพี่ชายคนรองปีนหน้าต่างเข้ามาห้องของบิวตี้เพื่อสูบกัญชาเขาเห็นเธอทั้งสองจึงแซวว่าจูบกันอีกแล้วหรือบิวตี้บอกเอเบลว่าอย่าปีนขึ้นมาเดี๋ยวแม่จะตีเธอได้เอเบลว่าเธอเป็นคนเดียวที่แม่ไม่มีทางตีเอเบลว่าตราบใดที่เราอยู่ในบ้านหลังนี้เราก็คือเด็กและเด็กต้องเคารพนับถือพ่อแม่มันอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลเธอต้องทำตามแจ๊สพูดถ้าทำตามที่คัมภีร์ไบเบิลบอกทุกอย่างเราคงได้อยู่ในโลกที่แสนวุ่นวายแน่บิวตี้สำลักควันแจ๊สเตือนว่าเธอต้องใช้เสียงนะบิวตี้สูบบุหรี่ไปไม่ถึงครึ่งเธออยากเปลี่ยนไปสูบมวลของเอเบลเธอก็ขอเปลี่ยนหน้าตาเฉยและเขาก็ยอมให้ทำให้เห็นว่าครอบครัวเอาใจเธอแค่ไหนและเธอก็ยอมรับเองว่าฉันถูกเลี้ยงดูมาไม่ดีเอเบลบอกบิวตี้ไม่เคยต้องทำงานหนักบิวตี้แย้งกลับว่าฉันต้องซ้อมวันละ6 ชั่วโมงแม่ตะโกนขึ้นมาให้ลงมาข้างล่างเพราะพ่อกลับมาแล้วแจ๊สกำลังจะออกทางหน้าต่างแต่บิวตี้บอกให้ลงไปด้วยกันแจ๊สว่าแม่ไม่ได้เรียกฉันเอเบลก็บอกแจ๊สไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องเธอเองเคนพี่ชายคนโตกำลังยกของลงจากท้ายรถเขาปิดท้ายรถด้วย2 มือกดฝากระโปรงรถลงอย่างนุ่มนวลทั้งแบกทั้งหอบทั้งสะพายและถือกระเป๋ามากกว่า4 ใบโดยพ่อยืนสั่งอยู่ในบ้านแต่ไม่ช่วยลูกชายยกกระเป๋าแม้แต่ใบเดียวแถมยังบ่นว่าอย่าทำกระเป๋าพังแม่มองแจ๊สด้วยหางตาบอกบิวตี้และเอเบลให้เข้าไปทักทายพ่อบิวตี้เข้าไปทักทายพ่อทักทายบิวตี้ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและกอดเธออย่างทนุถนอมแต่กับเอเบลพ่อเพียงจับมือและบ่นเขาเรื่องสูบกัญชาแจ๊สเดินไปห้องครัวถามว่าสูบกัญชาในบ้านไม่ได้หรือไงแม่ตอบว่าก็บ้านของเขานี่แจ๊สจะช่วยเคนถือกระเป๋าเขากลับตะคอกเธอไม่ให้มายุ่งพ่อมีของขวัญมาให้บิวตี้เป็นสร้อยเส้นเล็กบางพร้อมจี้ไม้กางเขนสีทองเธอยิ้มดีใจเขาสวมสร้อยให้บิวตี้พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าต้องใส่ไว้ตลอดเพื่อตอบแทนความรักที่พระเจ้ามีให้ลูกสร้อยนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าลูกศรัทธามันจะทำให้ลูกแคล้วคลาดและทำให้ลูกเข้าใจว่าพระเจ้ารักลูกเหมือนเป็นลูกของพระองค์เองแม่ทำท่าเหมือนสะอื้นแล้วเดินไปจัดโต๊ะอาหารตั้งแต่พ่อกลับมาไม่แม้แต่จะกล่าวทักทายแม่และไม่พูดอะไรกับแม่เลยเอเบลพูดหยอกพ่อว่าไม่เห็นมีของผมเลยแม้เขาจะรู้ว่าไม่ได้เคนยิ้มยอเอเบลถามว่ายิ้มอะไรเคนใช้คำพูดกับเอเบลว่าแกนิโกรเอเบลลุกขึ้นจะเข้าหาพี่ชายแต่บิวตี้เข้าขวางกลางระหว่าง2 คนทำให้เรื่องสงบลงบนโต๊ะอาหารมื้อค่ำคนในครอบครัวและแจ๊สร่วมรับประทานอาหารด้วยคุยกันเรื่องการร้องเพลงของแม่พ่อชมบิวตี้ว่าเก่งกว่าแม่ได้แม่เห็นว่าบิวตี้ยังต้องพัฒนาฝีมืออีกก่อนจะเป็นมืออาชีพได้แต่พ่อเห็นต่างออกไปแจ๊สพูดขึ้นมาลอยๆว่าก็แน่ล่ะทำให้พ่ออารมณ์เสียขึ้นมาทันทีพูดเสียงแข็งเวลานั่งโต๊ะฉันห้ามพูดถ้าฉันไม่ได้ถามแจ๊สไม่ยอมพูดว่าฉันไม่ต้องขออนุญาตใครเพื่อจะพูดในบ้านฉันต้องขออนุญาตพ่อเสียงดุแจ๊สกล่าวลาพ่อกล่าวไล่แต่บิวตี้จับแขนแจ๊สรั้งไว้พ่อหาว่าแจ๊สเป็นพวกบูชาปีศาจเพราะเธอไม่นับถือพระเจ้าแจ๊สสวนกลับก็เหมือนกับคุณพ่อลุกขึ้นยืนพร้อมจะกระโจนใส่แจ๊สเพื่อนหญิงตัวเล็กกว่าลูกสาวของตัวเองเสียอีกบิวตี้พูดห้ามไว้และให้ใจเย็นพ่อนั่งลงอย่างเดิมบอกว่าแจ๊สไม่ใช่คนในครอบครัวแจ๊สบอกไม่แน่สักวันฉันอาจเป็นพ่อหัวเราะเยาะบอกว่าอย่างไงแต่งงานกับพี่ชาย1 ใน 2 คนของบิวตี้งั้นหรือเคนรีบตอบปฏิเสธด้วยท่าทีรังเกียจผิดกับเอเบลที่บอกว่าไปกันเถอะแจ๊สไปจากที่นี่แต่งงานแล้วไม่ต้องกลับมาอีกแม่ดุว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเป็นการที่ผู้ชายกับผู้หญิงรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้มาอย่าให้ใครแยกจากกันแจ๊สก้มหน้ารับฟังแม่ของบิวตี้
และเมื่อพ่อของบิวตี้พูดเอเมนแจ๊สจึงหันไปทางเขาและถามปนประชดประชันว่าคุณเชื่อแบบนั้นหรือเชื่อว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับภรรยาคุณแม่ถึงกับชะงักแจ๊สถามตอบเชื่อว่าคุณมองแต่เธอพ่อมองตาแข็งแม่ก้มหน้าไม่มีคำตอบใดๆเสียงกริ่งบ้านดังขึ้นแม่เดินไปเปิดประตูผู้มาเป็นหญิงผิวขาวกล่าวว่ามาตามที่นัดของคนเป็นพ่อตอน6 โมงเย็นแม่บอกว่าตอนนี้5:45แล้วก็ปล่อยให้แขกผู้มาเยือนรออยู่นอกบ้านพ่อจะลุกไปคุยแต่แม่บอกตัดสินใจโดยไม่ถามฉันไม่ได้พ่อยืนยันจะให้เธอเข้ามาถามเชิงบังคับถ้าคุณไม่ว่าอะไรพ่อแม่บิวตี้และหญิงผมทองผิวขาวนั่งพร้อมหน้าหญิงผู้มาเยือนคือเจ้าของค่ายเพลงที่มาชักชวนบิวตี้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในค่ายเพลงของเธอกล่าวชมเกริ่นนำเปรียบเทียบบิวตี้เหมือนนักร้องผิวสีชื่อดังหลายคนและแม่กล่าวเสริมว่ามีเสียงไพเราะเหมือนฉันหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าบิวตี้จะดังจนทุกคนหลงรักแม่เห็นต่างว่าบิวตี้ยังไม่พร้อมทุกอย่างต้องเพื่อบิวตี้พ่อเห็นด้วยทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อลูกเป็นครั้งแรกที่เห็นแม่โต้กลับพ่อว่าคุณต้องการที่ดีที่สุดเพื่อเงินในบัญชีของคุณต่างหากพ่อถึงกลับเสียอาการกดเสียงต่ำเบาถลึงตาใส่แม่อย่าให้ผมต้องตบคุณต่อหน้าผู้หญิงผิวขาวคนนี้ความเงียบเกิดขึ้นการสนทนากลับมาอีกครั้งแม่อยากให้รออีก2 ปีค่อยเซ็นสัญญาแต่บิวตี้บอกว่าเธอพร้อมแล้วแม่เตือนว่าวงการเพลงเป็นเหมือนปีศาจมันจะปั้นเราจนดังเพื่อจะได้ล้มเราแต่บิวตี้ไม่เชื่อเถียงแม่ว่าเธอจะไม่โดนหลอกและจะไม่ล้มบิวตี้ไปนั่งรถเล่นกับพ่อ2 คนพ่อพยายามพูดหวานล้อมให้เธอตัดสินใจเลือกสิ่งที่ต้องการเพราะรู้ว่าลูกสาวตัวเองอยากเซ็นสัญญาอย่างที่เขาต้องการเช่นกันพอบิวตี้บอกว่าคุยกับแจ๊สพ่ออารมณ์เสียขึ้นมาทันทีว่าถ้าเธอไม่เซ็นสัญญาจะเสียใจไปตลอดชีวิตแจ๊สมองว่าพ่อคอยบงการชีวิตบิวตี้ส่วนบิวตี้มองว่าพ่อให้ชีวิตเธอต้องให้เกียรติเขาแจ๊สไม่ไว้ใจพ่อบิวตี้ไว้ใจเพราะเขาเป็นพ่อแจ๊สแนะนำว่าการเป็นพ่อไม่ได้แปลว่าเธอไว้ใจเขาได้แจ๊สว่าเธอจะดังเร็วมากเหมือนรถไฟที่หยุดไม่ได้แล้วพวกเรา2 คนจะเป็นอย่างไรต่อไปบิวตี้บอกแจ๊สว่าเธอก็อยู่รถไฟคันเดียวกับฉันไงแจ๊สว่าถ้าฉันอยากมีรถไฟของตัวเองล่ะบิวตี้เสนอของฉันดูดีกว่าแน่นอนแม่เรียกบิวตี้ให้นั่งคุยด้วยแม่พยายามบอกเธอว่าลูกจะดังเกินระดับชาติทุกคนจะชอบลูกแต่ลูกจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแฟนตาซีคาดหวังสิ่งที่ต้องการแม่ร้องคอรัสมาตลอดชีวิตและเห็นนักร้องนำหลายคนชีวิตพังเพราะเช่นนั้นลูกจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นจะลืมตัวตนที่แท้จริงของลูกบิวตี้ว่าเธอจะระวังและเธอไม่เป็นเช่นนั้นเธอดูไม่สนใจกับสิ่งที่แม่บอกและคิดว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้เมื่อแม่เห็นเช่นนั้นถึงกลับพูดว่าคิดว่าแม่ไม่รู้จักตัวตนลูกงั้นเหรอบิวตี้ที่หันหลังกำลังเดินจากไปทั้งที่แม่ยังพูดไม่จบถึงกับชะงักแล้วถามว่าแม่พูดเรื่องอะไรแม่รู้จักลูกตัวเองลูกนอนกับใครบ้างทุกคนจะรู้หมดแม่พูดเตือนบิวตี้กับความคิดที่อ่อนต่อโลกทำให้เธอแย้งว่าไม่ใช่ธุระของคนอื่นแต่ของจริงมันไม่ใช่แม่เตือนด้วยความหวังดีบิวตี้ไม่รู้จะพูดอะไรจึงกล่าวคำพูดไม่ดีว่าแม่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าฉันจะทำไม่ได้แม่ได้แต่เตือนอีกครั้งว่าลูกถูกตามใจมากไปเวลาไปยืนบนเวทีที่ไม่มีใครปกป้องลูกได้หรือคิดว่าแจ๊สปกป้องลูกได้บิวตี้ตอบว่าใช่แม่สายหน้าโลกยังไม่พร้อมเห็นอะไรแบบนั้นบิวตี้พูดแบบนั้นคืออะไรเราเป็นเพื่อนกันแม่ไม่นอนเตียงเดียวกับเพื่อนแม่ตอบแม่เตือนอีกครั้งว่าชีวิตคือความสมดุลทุกครั้งที่มีเรื่องดีจะมีเรื่องร้ายเข้ามาเช่นกันแจ๊สแนะนำบิวตี้ว่าไม่ควรให้พ่อดูเรื่องสัญญาคนเดียวบิวตี้คิดว่าเธอไม่มีทางเลือกแจ๊สว่าเธอควรมีทนายฉันจะคอยอยู่ตรงนี้ปกป้องเธอตลอดเวลาฉันสัญญาเมื่อถึงวันตกลงเซ็นสัญญาบิวตี้บอกว่าอยากให้มีทนายดูสัญญาให้ด้วยพ่อและเจ้าของค่ายเพลงหวานล้อมบิวตี้ว่าแจ๊สแนะนำพ่อแสดงอารมณ์เสียใส่บิวตี้ผิดกับตั้งแต่ต้นเรื่องที่ทนุถนอมเธอมาตลอด
เขาลากบิวตี้ไปห้องครัวคุยกัน2 คนกระชากเธอเหวี่ยงตัวเธอไปกระแทกกับตู้เย็นเสียงดังแต่คนในครอบครัวไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งสันดานแท้จริงของพ่อก็ปรากฏเขาบอกบิวตี้ว่าอย่าทำให้เขาสูญเงินอ้างความเป็นพ่อถ้าไม่เชื่อฟังเขาจะลากเธอไปทิ้งนอกบ้านและไม่ต้องกลับมาอีกเธอต้องตอบแทนบุญคุณของเขาที่หาเลี้ยงเธอมาโยนคำพูดผิดบาปมาให้บิวตี้สารพัดที่เขาจะสรรหามาและกระชากเธอกลับไปเซ็นสัญญาที่บิวตี้ไม่เต็มใจหลังเซ็นสัญญาบิวตี้รอแจ๊สอยู่บนห้องนอนแต่แจ๊สไม่ได้มาหาบิวตี้เธอไปที่ผับร้านประจำของพวกเธอพ่อและเคนทั้ง2ดื่มเหล้าดีใจการเซ็นสัญญาของบิวตี้และพ่อสั่งอ้อมให้เคนไปทำร้ายแจ๊สเคนบังคับให้เอเบลไปด้วยระหว่างทางเกิดทะเลาะกันซะก่อนแจ๊สถูกพ่อค้ายาหลอกว่าจะให้ยาที่หลังร้านและทำร้ายเธอบิวตี้รีบไปหาแจ๊สที่โรงพยาบาลแจ๊สบอกให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตบิวตี้บอกรักแจ๊สถามแจ๊สทำไมไม่พูดว่ารักกลับมาแจ๊สว่าเพราะต้องการให้เธอออกไปบิวตี้ย้ายออกจากบ้านมาอยู่ในเมืองมีอพาร์ตเมนต์อยู่ส่วนตัวพร้อมพาแจ๊สมาอยู่ด้วยกันระหว่างบิวตี้มาลองทรงผมที่เข้ากับตัวเธอแจ๊สนั่งอยู่ข้างๆและเรียกบิวตี้ว่าที่รักเจ้าของค่ายเพลงนั่งอยู่อีกข้างเช่นกันกล่าวเตือนว่าอย่าเรียกกับบิวตี้แบบนั้นในที่สาธารณะระหว่างซ้อมเต้นและห้องบันทึกเสียงแจ๊สก็คอยประสานงานเป็นผู้จัดการส่วนตัวของบิวตี้เมื่อคนในห้องบันทึกเสียงพูดถึงบิวตี้ว่าถึกเหมือนม้าแจ๊สก็ดุกลับไปว่าอย่าเรียกแฟนของฉันแบบนั้นกลางดึกคืนหนึ่งเคนมาหาบอกว่าพ่อป่วยหนักบิวตี้กลับไปหาพ่อตอนแรกเขาพูดดีเหมือนรักลูกสุดท้ายบังคับบิวตี้ให้แบ่งส่วนแบ่งของเธอมาให้เขารู้ว่าเธอซื้อรถและของมากมายให้แจ๊สบิวตี้ถอดสร้อยทองเส้นเล็กบางที่มีจี้กางเขนวางไว้บนโต๊ะข้างเตียงผู้ป่วยของเขาแล้วเดินจากมาโดยไม่พูดอะไรอีกเจ้าของค่ายเพลงให้บิวตี้ขึ้นโชว์ในรายการดังด้วยเพลงSomewhere Over the Rainbow ตลอดทั้งเรื่องผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงร้องของบิวตี้เลยและผู้กำกับไม่ขึ้นชื่อทั้งตอนต้นเรื่องหรือตอนจบของภาพยนตร์ว่าอุทิศหรือหมายถึงใครแต่ผู้ชมหลายคนทราบดีว่าเรื่องนี้เป็นหน้าหนึ่งที่ขาดหายของชีวประวัตินักร้องชื่อดังระดับโลกที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วห้องแต่งตัวก่อนขึ้นร้องเพลงบิวตี้ดึงแจ๊สให้โอบกอดเธอไว้และพูดว่าพอทุกอย่างจบเสียงปรบมือเดียวที่ฉันอยากได้ยินคือเสียงปรบมือจากเธอแจ๊สตอบว่าต่อให้เธอล้มหน้าคว่ำฉันก็จะปรบมือฉันรู้บิวตี้ตอบทั้งสองกอดกันถูจมูกกันไปมาอย่างอ่อนโยน